วัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคือขยะครับในคลิปนี้จะเป็นไม้แขวนเสื้อนะครับผมไม้แขวนเสื้อแบบลวดนะครับผมจะนำมาแปลงนะครับผมใช้ในครัวเรือนกันครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากไม้แขวนเสื้อครับผมรูดเคลือบครับ